ขอรอยยิ้มพี่น้องหวานหวานปรบมือดังๆต้อนรับสิงห์ดำชื่อดุพายุสุริยัน เชิญชมค่ะ พี่หนุ่มอ้วนล้าลำบากใจจังหลายวันกว่าเรือข้าวฟัง คิดถึงแฟนจังอยู่กลางทะเล จะมองทางไหนหัวใจฉันแสนว้าเหวเห็นเพียงแต่คลื่นทะเล มันแสนว้าเหวเข้าในหัวใจ พี่หนุ่มอ้วนลากลำบากเรือโทษชาวเรือมันแสนมองบนไม่มีคนจะเฝ้าห่วงใยอยู่กลางทะเลว่าเวไม่เห็นหน้าใครหากเรือข้ามฝั่งวันไหนเอาปลามาขายพอได้แก่จน มีบ้างไหมสาวใดจะรักคนเรือโปรดจงช่วยเรือ ให้ชาวเรือพบรักสักคนสงสารเมตตาลานี้ชาวเรือจนให้พบรักจริงสักคน ชาวเรือจนจะได้มีแฟนพี่หนุ่มอ้วนลากลำบากใจจริงผิดหวังกับเรื่องผู้หญิงช้ำจริงไม่มีเงินแสนหากมีเงินทองสาวใดใครอยากเป็นแฟน กราบเท้าหลวงพ่อคุณแผนชาวเรือต่างแดนหาแฟนหายโอ้มีบ้างไหมสาวใดจะรักคนหรือโปรดจงช่วยเหลือ ให้ชาวเรือพบรักสักคนสงสารเมตตาลานี้ชาวเรือจนให้พบรักจริงสักคน ชาวเรือจนจะได้มีแฟนพี่หนุ่มอ้วนลากลำบากใจผิดหวังกับเรื่องผู้หญิงช้ำจริงไม่มีเงินแสนหากมีเงินทองสาวใดใครอยากเป็นแฟน กราบเท้าหลวงพ่อคุณแทนชาวเรือต่างแดนหาแฟนหากล่าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวคลองแดนปากวานะครับระโนดทุกฐานนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านนายกโมดมากครับที่เปิดโอกาสให้พายุสุยันมายืนบนเวทีแห่งนี้นะครับ วันนี้รีบขึ้นไวสักนิดต้องขอโทษนะครับเพราะต้องวิ่งไปนครศรีธรรมราชไปอีกทีนึงนะครับก็ต้องรีบกันสักนิดนะครับ แต่ว่ารีบไม่ใช่ว่าร้องซ่องเพลงเลยลงไม่ใช่นะครับ ก็ยังเต็มทีเหมือนเดิม ร้องไล่เพลงไม่ได้ครับตอนนี้อายุ3 ซ่องแล้วครับเนี่ย เรามาฟังกันต่อเลยครับ
นุ่มส่วนยางกับหมอไปฟังก่อน ลมหนาวโชยโบกโบยมาจวนสว่างอกไอ้ลมสวนยางอ้างวางและน้ำลมโชยมาใจเพื่อนมันทักเหมือนมันบอกให้รู้ว่าแฟนเราเข้าไปเมืองฟ้าไม่กลับมาแน่แล้วแน่แล้วลมหนาวโชย โอ้โมยมาจวนสว่างอกไอ้หนุ่มสวนยางคอยนางไม่มีวีแววทำหรือมันเศร้าเขาคงเห็นเราไม่แก้วถึงลืมความหลังเสียแล้วน้องแก้วไม่มีเยื่อใยเมื่องานเดือนสิบต้องเคยเกี่ยวกับพี่ ชักช้าทุกทีอีน้องไปอยู่ไหนดูหนังทุกเรื่องสิ้นเปลืองและหมดเงินเท่าไรถ้าน้องจะคิดที่มาทำไมไม่บอกกันบ้างคนส่วนยากอ้างวางเพราะน้องใจพี่หากได้เจอคนดี พี่นี้ยินดีหลีกทางหวังเบิดกันหูหากรู้ว่าใครทิ้งวางกลับมานครคืนนางหนุ่มส่วนยางยังเฝ้ารอ เมื่องานเดือนสิบน้องเคยเที่ยวกับพี่ชักขาทุกทีปีนี้น้องไปอยู่ไหนดูหนังทุกเรื่องสิ้นเปลืองและหมดเงินเท่าไรถ้าน้องจะคิดมีใหม่ทำไมไม่บอกกันบ้างคนตัวยากอ้างว่าเพราะน้องใจพี่หากได้เจอคนดีพี่นี้ยินดีหลีกทางฟังเบิดกันหูหากรู้ว่าใครทิ้งวางกลับมานครคืนนางหนุ่มส่วนยางยังเฝ้ารอ ได้ส่งเพลงแล้ว เอ้ยวันนี้มาข้องครูโชว์เข้าตะลุ บอกพี่น้องว่าวันนี้นะครับพี่น้องไล่คนเพราะว่าพายุมาไล่คนนี่ตกใจเพราะเลยว่ามันตกหนัก พอบอกว่าพายุสุริยันพี่น้องไล่คนบอกว่าชอบพายุปรบมือสักครั้งได้ไหมครับ ครับ แหม่เอ้ย ไม่ต้องห่วงกับพายุไปที่ไหนส่วนมากคนไม่ตกกับ ครับ น้ำท่วม ปีนี้บอกพี่น้องว่านายกโมดจัดงานปี ครับ แรกครับ ปีแรกนะ แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่น้องไล่จังหวัดที่เดินทางกันมา นี่กลับไม่ได้ครับคนที่ขับรถพ่อปึ้งก็ไกล77จูนซ้ำจังหวัดสงขลาไปยับทีเพราะว่ารถติดกันเป็นเพแล้ว ครับ นะครับแล้วก็พี่น้องครับวันนี้สิ่งดำชิวดูพายุสุริยันที่พี่น้องหลายคนถามว่าอยู่ไหน
ครับพี่น้องครับเรามานี่ก็ไล่รอบเลยพี่มู่มีพี่น้องโมเล่ที่ออกเล่บอกว่าชอบพายุสุริยันวันนี้ก็เลยพามางานลอยกระทงบอกลุงรัฐใช่ไหมครับบอกกันว่าพายุมาแล้วนะครับนะ ยังอยู่กับไม่ได้ให้ไปไหนยังเดิน ครับ ในวงการอยู่ตลอดนะครับ ครับ ยังเดินไส้อยู่ตลอดนะครับอยู่กับแม่ไม้เพลงตายบางข้องครูโชว์บางแล้ว ครับ แต่นะครับแล้วแต่จังหวะว่าง นี่ นะครับแต่ครูโชว์ถ้าเป็นหัวนี่ชนไม่ได้แล้วทุกวัน ใช่ นี้ ครับ เข้ารู้ พี่น้องครับวันนี้ฟังเพลงชานุ่มอ้วนหลากและก็ไอ้นุ่มส่วนยางรับรองว่าพี่น้องชอบแน่นอนมาฟังจังหวะโชะโชะจากพายุสุริยันปรบมืออีกสักครั้งครับพายุสุริยันครับ ฟังกันด้วยงานเพลงทำไรเจ้าดอก เฮ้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 พาชิเพล ได้ข้าวของเจ้าบ้านหนองไปดูบ้างทองกระปีเงินปีทองหนองไปเตียตั้งได้ปีพอทำสักทีไปทำได้โดน้องไปทำได้โดน้องแต่เรศขายทองไม่อยู่ขายพี่เฮอพี่เฮอ มาแล้วขวัญใจพายุสุริยัน จ่ายข้าวดอกดาวดำรวยถูกเปิดถูกหวยแล้วเธอบ้านเธอทองเขาว่าราคาหลายแสนพอทำน้องแสนละบานได้ไหมน้องละบานได้ไหมน้องไม่ใหญ่เท่าไรนักคุณนาเด่นทองพี่เฮอพี่เฮอ มีเก้ารุ่นเดียวกันเลยครับ อยู่บ้านเราไม่ได้เท่าใดบ้านเราไม่ได้เท่าใดอยากเทกันเทบ้านไม่ขอกรุงเทพเขาเทรถเองพอทางเป็นเพลงเธอกับเขาไม่น้องเธอกับเขาไม่น้องที่เธอสักคันแต่ทางขับไม่เป็นทางเลยเจอรถเข็นเอาไว้ท้ายทองพี่เฮอพี่เฮอ เขาว่าน้องได้ดีเดเขาว่าน้องได้ดีเดเราเล่นเที่ยวเรอยู่แถวปากหนองเขาดีกันเทพันทะลุงว่าน้องไม่พุ่งและมีลูกตั้งต้องจริงไม่ละน้องที่ห้องทางเททางไม่ได้ดีเดท่านได้กับคนมานต้องโดนพี่เฮอพี่เฮอ มีรุ่นเดียวกันเพ่เลยครับ อยู่บ้านเราไม่บายเท่าใดอยู่บ้านเราไม่บายเท่าใดละเทกันเทบ้านไปให้ของกรุงเทพเขาเทรักเองพอทางเป็นเพลงเธอกับเขาไม่น้องเธอกับเขาไม่น้องที่เธอสักคันแต่ว่าเงินทางรถทางหรือเจอรถบดเอาไว้ชายทองพี่เฮอพี่เฮอ เขาว่าน้องได้ดีเดเขาว่าน้องได้ดีเดเราเล่นเที่ยวเดอยู่แถวบ้านน้องเขาดีกันเทพันทะลุงว่าน้องไม่พุ่งและมีลูกตั้งต้องจริงไม่ละน้องที่ห้องทางเพลงทางไม่ได้ดีเดท่านได้กับคนบ้านต้องโดนพี่เฮอพี่เฮอ นักร้องพอไหวแต่นักดนตรีทำท่าจะแย่ เอาเลยครับ วันนี้ระหว่างนักร้อง นักดนตรี กับผมกับผม หางเครื่องหน้าเวทีดูว่าใครจะเป็นลมก่อนใครขอบคุณมากเลยนายกโมดคลองแดน ขอบคุณครับ
โหงแต่คนที่โกงน่าจะโกงพี่อ่อยพุงกะลันตอกตอกคนปากอันตอกโอ้ก็ฮอกกันมาโอ้ที่ขาดจะคอยต้องกลับไปให้หน้าแต่ดูภาพรู้ทันทีกูไม่ต้องเผาสีให้มันเสียเวลาครั้งแรกนัดพบที่ในวัดพอถึงวันนัดมันขอพักว่าคอยมาตั้งที่ต้องนัดพบที่บ้านเพื่อนมันบอกว่าโยเรือนให้แม่ทำนาทั้งที่สามพบที่ในรายมันบอกว่าพอคลายโคไปเจอยาแข่งใจครั้งที่สี่โอ๊ยบาดแล้วก็ยังไม่เห็นมาเน็ตอีตายโหงตายก็โกงยอมเสียเวลาที่เขาก็เอากันไปที่เราเมื่อไรแล้วเธอไม่ต้องโศกาวันนี้ต้องทำให้แค่คนที่เท็จจะต้องนั่งเท็จนานตา พี่น้ำก่อน และนี่คือเวลาของสิงห์ลำชื่อดุพายุสุริใหญ่เขาเป็นนักร้องขวัญใจพี่น้องชาวใต้วันนี้พบเจอพี่น้องท่าสิงห์บุรี แรกดูภาพคือรู้พันทีกูไม่ต้องต้องตีให้มันเสียเวลาทั้งแรกนัดพบที่ในวัดพอถึงวันนัดมันขอพักว่าคอยมาทั้งที่ต้องนัดพบที่บ้านเพื่อนมันบอกว่าโยเรือนให้แม่ทำนาทั้งที่สามนัดพบที่ในรายมันบอกว่าพอคลายโอ้ไปเจอยาแข่งใจครั้งที่สี่โอ๊ยป่านแล้วก็ยังไม่เห็นมาเน็ตอีตายโหงตายก็โหงดอกเดี๋ยวเวลาที่เขาเอากันไปที่เราเมื่อไรแล้วเธอไม่ต้องโศกาทันทีต้องทำให้และคนที่เท็จจะต้องนั่งเช็ดน้ำตา พี่น้องตบมือก็ตบมือจ้าพี่น้องครับ สามร้อยทำตาเหนื่อยเว้ย ครับ บอกว่า39 ปี คือปัญหาไม่ได้เหนื่อยมากถึง ค ข รับ นาดนั้น ครับ เด็กมันเตยจันเลยถึงอยู่เวียนวัวนี่ อ๋อตาลายเจี๊ยบ ไล่คนว่าคนนี้คุณนะครับนี่เป็นทีมงานของปีเบาเอกชัยศรีวิชัยนะครับน้องเจี๊ยบเจ้าของชายาตัวเท่าเต็ดเป็ดเท่าเบือน แหม่ ปีเบาเอกชัยบอกว่าปิดวงดนตรี19 ปีซี่วิชัยโชว์ให้น้องกูเช่าเขาตลุเป็นพิธีกรหน้าเวทีวันนี้ทีมงานนักดนตรี อาจารย์ดนตรีต่างวงซี่วิชัยโชว์อยู่ที่นี้ปรบมือสักครั้งครับอาจารย์ดนตรีซี่วิชัยโชว์นึ่งเพลงร้องเพลงนี้บอกพี่น้องว่าชาวบ้านถาเค้นบุรีชาวคลองแดนชาวนาสตนพี่น้องอยู่ริมเลต้องชอบเพลงนี้แน่นอนไอ้นุ่มเรืออวนรถไม่รถครับ ถ้ารถอาจารย์ครับ4-3 ซ่อง น้องแดงเรือพีคางลมอยู่เกาะมุ้ยนู่นน้องพอลมเงียบพีต้องแค่พาเรือข้ามไปตราดปลานึกถึงเรืองแดงจังตอนนี้พี่ทำฟากกลับไปกับเรือวอแล้ว ให้น้องไปรับได้ที่ผ่านปลานะน้องแดงหน้า พี่น้องครับปรับเบอร์อีกสักครั้งหน่อยนะครับไอ้นุ่มเรืออวนสิ่งดำชื่อดูพายุสุริยันครับโอ้ย ไอ้หนุ่มเรืออ้วนหน้านวลน้องคงแห้งนานฝากคลื่นเสียงตา
วงคนชื่อแดงอยู่ร้านข้าวแกงแทงโลไอ้หนุ่มเรือห่อมาเฝ้าเรือข้าวทุกวันหนุ่มคิวรถคอยตื่นเงินกันจากที่นี้เห็นที่ไม่ทันออกวันหน้าตั้ง10 กว่าวันขึ้นลงแข่งขันก็คงไม่แพ้ ลุมเว้าโอ้โอยหาโชยคืนพัดหนาวกันต่อเรือลายวัดรอท่าน้ำมันที่แพมีคนร้ายมุ่งหมายรังแกเป็นแมวน้ำคอยตาต่อแยตำรวจไทยด้วยจับตาแดงเฮ็ดที่จะแย่กันแน่ทาน หน้าโมระตุงติดลงทางก็ขมุยเคยได้นั่งคุยการนาเมฆาขายข้าวจุดจอมถึงใจลงเดาแต่รถตูมองดูตัวจอดเพลงเอาปูกุ้งเขาตั้งวงกินเหล้าเมื่อเข้างานขอบคุณมากครับ ไม่มีอะไรมาฟังนอกจากเสียงเพลง5 บทเพลงเดี๋ยวต้องวิ่งไปนครศรีธรรมราชแล้วลาวก็อวยพรสั้นๆแต่มีความหมายก็ทุกคนรวยรวยรวยทั้งนายกปราโมทด้วย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสิงห์ดำชื่อดูพายุสุริยัน